กันละครั้งหนึ่งไม่นานมาแล้วมีชายคนหนึ่งชื่อว่าอึ่งอ่างเขาเลี้ยงไก่ไว้ตัวหนึ่งมันชื่อว่ายาดมยาดมเป็นไก่พูดได้ฉลาดน้อยและตอนนี้กำลังหาเสียงนายกไก่อยู่วันหนึ่งอึ่งอ่างกำลังนั่งวาดรูปอยู่แล้วยาดมก็มาขอให้อึ่งอ่างทำป้ายหาเสียงให้อึ่งอ่างก็ทำให้อยู่แล้วยาดมก็ไปติดป้ายหาเสียงแล้วก็มีไก่จำนวนมากมามุงดูอึ่งอ่างก็ไม่พอใจเท่าไหร่เพราะว่ายาดมไปตบหน้านายกคนเก่าเพราะว่าไม่ให้ค่าอาหารจนติดคุกไปตั้ง2 ปีจนวันหาเสียงได้มาถึงผลโหวตออกมาปรากฏว่าเบอร์ 1ชนะยาดมได้เป็นนายกไก่อึ่งอ่างหัวระเบิดอึ่งอ่างไม่พอใจเป็นอย่างวอกเลยไปลบชื่อเสียงของยาดมทำให้ยาดมกลับมาเป็นไก่บ้านปกติจบบริบู